หลังจากนั้นจึง แล้วก็ใส่พวกเครื่อง เนื้อสัตว์ ปรุ ต่างๆ ใช่ค่ะ หมูที่หมักเอาไว้นะหั่นเป็น ใช่ แผ่นเป็นชิ้นแล้วมีลูกชิ้นมีตับแบบนี้ เลย ทุกอย่างจะพอดีไปหมดเลยนะ ใช่ เราถึงจะเติมหมู เป็นสเต็ป เติมอะไรเข้าไป ครับผม มาเสิร์ฟก็เลยออกมาเป็นเมนูนี้ ครับผม ก็คือตัวเส้นเล็กหมูน้ำตกฉะนั้น นะที่เป็น 5 ดาวนี้ เข้มข้น ต้อง มา เป็น ก แบบนี้ ให้ ใช่ไหมล่ะ ให้ดูน้ำซุปก่อนเลย เข้มข้นมาก นี่คนแบบนี้เลย หืม นะมันต้องอย่างนี้ เป็นยังไงบ้าง มัน คะ ต้องอย่างนี้ ความเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ อร่อยมาก ผมเชื่อว่าหลายท่านคงจะทานก๋วยเตี๋ยวเรือมาพอควร ต้องมาระลึกชาติกันให้ได้ มันใช่เลย เข้มข้น ในความเป็นซุปที่เข้มข้นแบบนี้ ใช่ฮะ ความเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือจิตวิญญาณแห่งความเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ ต้องแบบนี้ ใช่เลย ไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้ว ไม่ ใช่ไหม ต้อง คะ จริงๆไม่ต้อง ปรุง ไม่ มา ต้อง ให้แล้ว คือรสชาติแบบเข้มข้นมากอ่ะ นะ จัดจ้าน ยังไงหมูทำไมมันนุ่ม หมูหมักต่างๆเนี่ยแล้วเส้นที่เขาฉ่ำน้ำอะไรต่างๆเข้ามาเนี่ยอื้อหือ แต่น้ำซุปนี่คือมีความหอมหวานจริง มันต้องยกขึ้นจริง ๆ ๆ ต้องยกแบบนี้ มันต้องยกขึ้นจริง ๆ เส้นนี้เวลาเข้าไปใน ในน้ำซุป น้ำต่างๆ มันใช่เลย กลิ่นอายความเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือชัดเจนสุดๆคนที่อยู่ที่ร้านหรือลูกค้าเนี่ยเคยทานทีหนึ่งสูงเท่าไหร่อะ ถ้ามาเป็นกลุ่มก็จะสูง อย่างนี้เลยเหรอยกอย่างนี้เลยเหรอ สองแถวอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะชอบ ขึ้นมาอย่างนี้ ถ่าย เลย รูปลง ขึ้นมา2 แถวแบบสู้กันน่ะใช่ไหมโอ้โห ได้บรรยากาศมาก จะเจอร้านถ้วยนึ่งขนมโบราณ ครับ นะผู้ที่จะเชี่ยวชาญเรื่องขนม มาชิมที่ร้านนะก๋วยเตี๋ยวเรือศรีอยุธยาหน่อยเชิญคุณขันครับเชิญ